วเฮ้ยแกคิดจะแย่งผัวฉันเหรอคิดจะแย่งผัวฉันเหรออีพวกวินี่มันงานมงคลของเธอนะแกก็อีกคนพันอย่ามาวิอีหมดผัวเฮ้ยนี่แล้วคุณหยุด